สำลีนะคะวันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูชาไทยท็อปด้วยผงไมโลแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะมาเริ่มกันที่ทำเบสชานะคะก็จะใช้เป็นชาตามือฉลากสีแดงตัวนี้นะคะก็จะเทชาลงไปนะคะ60 กรัมค่ะเทลงไป60 กรัมนะคะจากนั้นนะคะก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ600 ml ค่ะแล้วก็เราจะใช้ระยะเวลาในการแช่ชานาน15 นาทีนะคะเมื่อถึงระยะเวลา15 นาทีนะคะก็ให้เราบีบชาออกมาจากถุงกรองชาค่ะเราก็จะได้เป็นเบสชาแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเติมนมข้นหวานนะคะ120 ml ค่ะเบสชาก็จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะแต่พอเราเติมนมข้นหวานลงไปเขาก็จะออกเป็นสีส้มค่ะนี่ค่ะนมข้นหวานทำเองนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะสามารถกดเข้าไปดูคลิปวิธีทำนมข้นหวานเองได้เลยหรือใครอยากจะใช้เป็นนมข้นหวานตามท้องตลาดอันนี้ก็ตามสะดวกเช่นเดียวกันนะนี่ค่ะก็คนให้นมข้นหวานแล้วก็ชานะคะเข้ากันนี่ค่ะเราก็จะได้เบสชาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะผสมนมค่ะเราจะใช้เป็นนมสดนะคะนมสดแล้วก็วิปครีมค่ะเราอยากให้มันมีความหวานมันนะคะก็เลยเอาวิปครีมมาใช้ในการทำเครื่องดื่มนี้ด้วยค่ะแล้วก็วิปครีมนะคะ
ผสมนมกับวิปครีมให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะก็เติมน้ำแข็งค่ะแล้วก็ราดด้านบนด้วยชาเบสที่เราเตรียมไว้ตอนต้นคลิปนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะท็อปด้านบนด้วยไมโลค่ะสูตรนี้เราจะใช้ทั้งไมโลแล้วก็ช็อกโกแลตเลยนะคะก็เทราดแบบนี้เลยค่ะให้พูนๆเลยนี่ค่ะน้องก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะและใช่ค่ะดิฉันลืมกดถ่ายตอนที่ใส่ผงช็อกโกแลตค่ะและนี่นะคะชาไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะสำลีจะทำให้มันมีความหวานมันนะคะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของวิปครีมด้วยค่ะเข้มข้นอร่อยอะตัวชาจะไม่ได้หวานมากเพราะว่าข้างบนน่ะมันหวานอยู่แล้วหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะ